ก็เรียกว่าดาด้าคือการทำลายเพื่อสร้างสรรค์อย่างเช่นมีการเอาชักโครกเอารูปคนรูปอะไรต่างๆมาตัดมาต่อทำให้เกิดความสะเทือนใจทำเป็นงานศิลปะเพราะนั้นสกุลทางศิลปะเนี่ยมันมีมากจริงๆนะครับมีน้องอยู่คนหนึ่งตอนนี้หลายคนแล้วเขียนมาเรื่องคุณลุงไอ้มนตาดาราของคุณลุงเนี่ยมันคืออะไรจริงๆก็อย่างที่ลุงเคยเล่าเนาะมันอาจจะมีการเข้าใจกันผิดเพี้ยนหรือลุงเข้าใจไม่ถูกต้องก็ไม่รู้ก็จริงๆมันหมายถึงดวงดาวครับหมายถึงจักรวาลเขาเรียกจักระของจักรวาลนะครับก็คือพลังงานที่คนโบราณเนี่ยเขาศึกษากันมาคราวนี้มันมีมาที่ในหลักฐานเนาะเกิน 6,000 ปีแล้วซึ่งอาจจะมากกว่านั้นก็ได้ซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วมันมีมานานกว่านี้ไหมนะครับก็คือการศึกษาเรื่องมวลของพลังงานของดวงดาวนะครับจะทำเป็นตารางช่องต่างๆทั้งหมด16ช่องเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียกว่ามณฑลก็คืออย่างเช่นอะไรดีการเขียนตารางของยันการทำพิธีแม้กระทั่งสิ่งก่อสร้างอย่างเช่นเห็นชัดๆเลยเนาะถ้าเราไปจังหวัดนครปฐมจะเห็นองค์พระปฐมเจดีย์ข้างนอกจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับมีช่องทางเข้า4ช่องตรงกลางเป็นวงกลมอันนี้ก็คือมนตราแห่งดารานะครับแม้กระทั่งวัดอรุณก็จะเป็นรูปเหมือนปลายจรวดเหมือนมงกุฎเนี่ยเนาะแบ่งออกเป็น16ชั้นเป็นรูปเทวดาเป็นรูปมารแบกเป็นรูปเทวดาแบกเป็นรูปครุฑเป็นรูปชื่ออะไรอ่ะพระอินทร์ก็คือทางศาสนาพุทธเราเปลี่ยนชื่อใหม่ชื่อว่าท้าวสักกะเทวราชทรงช้างเอราวัณนะครับเพราะนั้นวิธีการคิดของวัดอรุณก็เหมือนกันก็เกิดเป็นช่องตารางสี่เหลี่ยมจัตุรัสเหมือนกันตรงกลางก็จะมีมวลย่อมุมไม้ต่างๆอันนั้นเป็นย่อมุม16เนาะมีการย่อมุมมีการแบ่งชั้นแบ่งสีแบ่งลวดลายเป็นเรื่องนรกสวรรค์บาดาลอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปเป็นวิธีการคิดแม้กระทั่งของทางเขมรที่ชัยวรมันมาใช้นะครับเริ่มจากชัยวรมันที่2รูปทรงที่คนไทยมักเรียกว่าทรงฝักข้าวโพดจริงๆนะดูให้ดีเนาะมันเป็นรูปกลีบดอกบัวนะครับซ้อนกันไปซ้อนกันมาทำเป็นรูปทรงทางเลขาคณิตมีการครีเอทมีการตัดทอนแล้วเพราะนั้นยุคก่อนเนี่ยการตัดทอนเนี่ยลุงว่ามันเรื่องใหญ่นะเนื่องจากว่าเปลี่ยนจากสิ่งที่เห็นเป็นปริมาตรเท่านั้นและเกิดเป็นรูปทรงอันสง่างามนะครับมีวิธีการคิดเรื่องบันไดเรื่องอะไรต่างๆคราวนี้ย้อนกลับมาเรื่องความเป็นตัวตนของศิลปินหลายคนอาจจะไม่เข้าใจเรื่องงานศิลปะว่าจริงๆแล้วศิลปะมันคืออะไรกันแน่ศิลปะอย่างที่เล่าให้ฟังเนาะมันคือเรื่องธรรมชาติในการดำรงชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นศิลปะนี่จะสอดแทรกในทุกสาขาสอดแทรกในชีวิตประจำวันแม้กระทั่งเราเกิดความคืนเคงในใจแล้วก็ร้องเพลงอันนั้นก็คือศิลปะคือความอบอ้อมอารีเป็นเอื้ออาทรซึ่งกันและกันเพราะนั้นโลกมนุษย์เนี่ยถ้าย้อนกลับไปโอ้ไม่รู้กี่ร้อยล้านปีเนาะมันก็คือก้อนดินก้อนหินก้อนหนึ่งที่หมุนคว้างอยู่กลางอากาศในจักรวาลเมื่อก่อนยังไม่ค่อยมีงานศิลปะมันก็คือก้อนหินก้อนหนึ่งที่ลอยเคว้งคว้างในจักรวาลปรากฏว่าหลังจากมีมนุษยชาติขึ้นมามีคนเป็นเผ่าพันธุ์ต่างๆที่มีการเดินทางมีการล่าสัตว์มีการบันทึกด้วยการเขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังมีการแกะสลักเรื่องเคารพบูชาเรื่องเทพเทวดาสิ่งก่อสร้างซึ่งจินตนาการของศิลปินเนี่ยมันไม่สิ้นสุดเลยนะครับแม้กระทั่งการเดินทางไปในอวกาศเนี่ยมันเกิดจากการจินตนาการของศิลปินก่อนนะครับทำให้ไอ้ก้อนหินที่อยู่กลางจักรวาลเนี่ยมันมีความหมายขึ้นมันมีความงดงามขึ้นมันมีชีวิตมากขึ้นเพราะนั้นสิ่งก่อสร้างต่างๆบนโลกมนุษย์เนี่ยมันมีมวลของศิลปะมีเสื้อผ้าอาหารมีการเป็นอยู่มีการพัฒนาเกิดขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากว่าสมองซีกขวาของมนุษย์มันให้ในด้านการสร้างสรรค์นะครับอันนี้เป็นความงดงามอย่างหนึ่งทำให้โลกมนุษย์ดูทำไมน่าสนใจขึ้นไม่ใช่แค่ก้อนหินก้อนดินที่มันลอยเคว้งคว้างกลางอากาศแล้วนะครับเพราะนั้นศิลปะเป็นสิ่งที่จันโลงทำให้ชีวิตมนุษย์รู้สึกดีขึ้นสดชื่นขึ้นมีความสุขขึ้นเพราะนั้นไอ้งานศิลปะเนี่ยที่มันบ่งบอกเรื่องความเป็นตัวตนของศิลปินเนี่ยมันยิ่งใหญ่มากนะครับ1
เราอย่าไปลอกงานใครอย่าไปทำตามใครอย่าไปทำแม้กระทั่งตามความเชื่อที่เราได้ถูกเรียนมาถ้าเราทำทุกอย่างเหมือนกันหมดอย่างเช่นตอนเด็กๆลุงก็เรียนเรียกว่าวิชาดออิ่งเนาะวิชาดออิ่งเนี่ยก็คือเรื่องการล่างแล้วก็ลงแสงเงานะครับของภาษาไทยเราเรียกว่าวิชาวาดเส้นนะคงเหมือนกันทีนี้ถ้าครูบางคนเขาเก่งเรื่องการใช้เส้นไขว้กันไปไขว้กันมาแล้วเกิดน้ำหนักคือปลายของเส้นเนี่ยมันจะเล็กตรงกลางจะหนาและไปอีกด้านหนึ่งก็เล็กไขว้กันไปไขว้กันมาเหมือนลายของงาช้างครับไขว้กันเนาะถ้าเราทำตามครูเราก็จะเป็นเหมือนครูบางคนเขาเขียนเส้นตรงอย่างเดียวบางคนเขียนแล้วก็เอามือฝนอย่างเดียวเรารู้แค่เทคนิคครับส่วนกลไกวิธีการคิดอยู่ที่ตัวคนทำงานทางศิลปะถ้าเราทำเหมือนกันมันไม่เกิดการพัฒนาเลยอย่างเช่นการเขียนพระแก้วถ้าทุกคนเขียนลายไทยเหมือนเดิมมันคือแนวอนุรักษ์เพราะนั้นมันจึงต้องแบ่งกิจกรรมออกเป็นทั้งอนุรักษ์ทั้งเป็นแนวร่วมสมัยนะจึงเกิดเป็นสิ่งงานศิลปะร่วมสมัยเพราะนั้นบางคนเนี่ยเขาเขียนล่วงหน้าจนบางทีโลกเรารับไม่ได้เนาะอย่างเช่นใครเคยได้ยินศิลปินคนหนึ่งไหมที่เขาได้เอามีดตัดหูตัวเองชื่ออะไรเอ่ยใครรู้มั่งเขาเขียนงานแนว Impressionist นะครับในยุคนั้นน่ะถูกพากษ์วิจารณ์มากเลยว่ามันประหลาดแล้วเนื่องจากว่าในยุคโบราณน่ะเขาเขียนรูปเหมือนที่มันสวยจริงๆรายละเอียดเนียบจริงๆปรากฏว่าคนนี้ชื่ออะไรเนาะศิลปินใครตอบได้มั่งลุงมีรางวัลให้เนาะเขาเขียนแนว Impressionist นะครับด้วยการป้ายอย่างฉับพลันเลยเอาเฉพาะปริมาตรที่เป็นรูปทรงของสิ่งของที่เขาจะเขียนแล้วใส่สีสันแทรกไปมากมายบางคนเขาว่าชายคนนี้เป็นจิตรกรป่วยทางจิตอาจจะเป็นไบโพล่าเป็นซึมเศร้าบวกกันก็แล้วแต่จะคิดเนาะแต่ในความเป็นจริงเขาสามารถทำงานศิลปะให้มันสวยล่วงหน้าเป็นร้อยปีในยุคของเขาเองเนี่ยไม่มีใครซื้อเนื่องจากว่าถือว่างานเขาเป็นแทบจะเป็นขยะเนาะเนื่องจากว่ามันประหลาดมากคนรับไม่ได้ในยุคนั้นก็ว่าเขามากมายแต่เขาก็อดทนที่เขาจะเขียนเพราะว่าเขาเกิดมาเพื่อทำสิ่งนี้นะครับจนในยุคต่อๆมาซึ่งศิลปินคนนี้เสียชีวิตคนเพิ่งมาเห็นความงามของเจ้าตัวงานศิลปะที่เขาสร้างขึ้นมาว่ามันมีความงดงามมีปริมาตรมีวิธีการใช้สีมากมายในยุคนั้นเขายังเชื่อว่าศิลปินคนนี้นะเป็นโรคอะไรเอ่ยน้ำตาลขึ้นตามองทุกอย่างเป็นจุดๆหมดเลยนะครับเพราะนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่มีความเชื่อเหมือนเขาก็คือชอบเขียนแบบ Impressionist นะครับก็คือเขียนแบบเฉียบพลันประทับใจแล้วก็ฝีแปรงแรงคราวนี้ก็จะแบ่งเรื่องอารมณ์ของศิลปินตรงนี้เองการใช้สีวิธีการนำเสนอบางคนเขียนแบบดาด้าเขียนรูปคนยิงกันก็ใช้แบบอิมเพสเพราะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันคือส่วนลึกที่ซ่อนอยู่ในใจบางคนอาจารย์บางท่านเนาะหน้าตาดุมากเลยเขียนงานหวานเราจะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วเขามีจิตใจงดงามเห็นไหมอาจารย์บางท่านปากร้ายเนาะพูดคำด่าคำพูดคำด่าคำเขียนรูปลายไทยสีสันงดงามมากสงบมากลวดลายสอดคล้องดูแล้วมันเกิดพลังงานดูแล้วมันมีค่าสังคมให้ค่าเพราะนั้นงานเขาจึงมีราคานะครับแต่บางกลุ่มเนี่ยก็จะมีศิลปินก็เขาว่าตัวเองเขาเป็นศิลปินเนาะเขียนงานแล้วก็อุปโลกเรื่องราคาขึ้นมาเพื่อจะฟอกเงินอย่างเงี้ยจริงๆลุงก็ไม่เห็นด้วยในการจะฟอกเงินหรือว่าเราจำเป็นไหมจะต้องไปรับใช้นักการเมืองหรือว่าทำงานเพื่อจะเอามาขายแล้วก็อุปโลกเรื่องคนซื้อมาว่ามันแพงมากเลยเพื่อจะให้มันมีตัวเงินเข้ามาเป็นการฟอกเงินเพราะฉะนั้นลุงก็ไม่ค่อยสนับสนุนงานศิลปะประเภทนี้ลุงอยากเจอคนประเภทขายหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนแต่งานมันขายตัวมันเองนะครับไม่ใช่มีการอุปโลกขึ้นมาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้เองงานศิลปะเนี่ยอย่างที่ลุงคุยไว้ทีแรกจำได้ไหมก็คือการนำพลังงานทางด้านจิตใจครับเป็นด้านบวกเอาไปติดแขวนที่บ้านเอาไปตั้งโชว์ที่บ้านมีงานของอาจารย์อีกท่านนึงเนาะซึ่งอายุน้อยกว่าลุงเยอะขอโทษอาจารย์เนาะก็อาจจะเจอกันบ้างอาจจะจำผมไม่ได้เนาะเราเคยไปปั้นงานที่โรงงานที่ลพบุรีด้วยกันอาจารย์คนนี้ฝีมือดีมากลุงแอบดูงานเขาบ่อยๆเนื่องจากว่าเป็นงานปั้นที่มัน
มันอะไรอ่ะได้ชีวิตเนาะชื่อขอโทษอาจารย์นะครับคืออาจารย์วัชระประยุนคำนะครับปั้นงานมันมันจับนิดเดียวอ่ะมันได้มวลของกล้ามเนื้อพระมหากษัตริย์นี่ดูยิ่งใหญ่มากเลยตอนผมจำได้ตอนที่อาจารย์วัชระปั้นให้คุณเชงเนาะเป็นรูปพระมหากษัตริย์องค์เล็กๆ9องค์แล้วก็จะมีรัชกาลใหญ่ๆที่ใส่มงกุฎใส่หมวกอะไรต่างๆแม้กระทั่งตอนหลังอาจารย์ก็ปั้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแม้กระทั่งปั้นอนุสาวรีย์เนาะทุกชิ้นมันมีชีวิตผ้าที่อาจารย์จับแต่ละอันเนี่ยมันแก้กรีดง่ายๆเนาะลุงจำแม่นเลยตอนที่อาจารย์วัชระไปปั้นรัชกาลที่2ตอนนั้นก็เอาต้นแบบก็คือคุณพ่อของเจ้าของโรงงานปั้นเนาะเป็นแบบเข้าโครงซึ่งหน้าใกล้เคียงเนาะหน้าใกล้เคียงอาจารย์วัชระใช้วิธีการจับไอ้ดินน้ำมันตัวเนี้ยลุงว่าสักครึ่งวันมั้งงานเสร็จปรากฏว่าลุงทำชิ้นหนึ่งเนี่ยใช้เวลา2 เดือนแล้วสวยสู้ไม่ได้ด้วยนี่เป็นเรื่องฮามากเลยเพราะฉะนั้นไอ้ความที่มันเป็นตัวตนข้างในนะครับอย่างเช่นบางคนอย่างเช่นอาจารย์พลดรนะพลดรเดี๋ยวนี้ก็สมัยก่อนก็เคยลุงก็รู้จักในระดับหนึ่งเนาะปัจจุบันก็เป็นอาจารย์ในกรมศิลป์ก็ปั้นพระนเรศวรเพราะฉะนั้นจะมีความชำนาญเรื่องเฉพาะทางมากแต่ละคนเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์จักรพันธ์ โปยสกิจนะครับเขียนรูปเหมือนที่มันไม่เหมือนแต่มันสวยมากสวยกว่าเหมือนอ่ะมันมีชีวิตสีสันมันงดงามมากเลยนะครับบางคนเขียนแล้วมันดูเซ็กซี่อันนี้ก็คืองานศิลปะที่มันออกมาจากใจข้างในนะครับตอนนี้จะมีศิลปินอีกหลายกลุ่มที่เป็นแนวเขาเรียกฮาร์ดคอร์นะซึ่งจริงๆแล้วลุงก็ไม่ค่อยชอบจะมีบางกลุ่มซึ่งเขามีเขาเรียกอะไรอ่ะคนที่ชอบงานศิลปะเขาเคยจะเปิดเป็นสตูดิโอใหญ่มากเลยเนาะแล้วก็จะไปเอาศิลป